มีปลาบอนเขียวสดชื่นหน่อยๆมีทุกอย่างผักมีหอดต้นพริกพริกขี้หนูมีหอดฝ่าทลายโจรต้นหอมอยู่กับพี่น้องเอาให้เพื่อนบ้านคนไทยเอาให้บ่ได้ซื้อตามบ้านนอกเนาะเพิ่นพอได้ขอได้หากันง่ายอยู่พี่น้องปูไว้หลายอย่างเวลาเฮ็ดกับเขาจังบ่ออกไปซื้อยากประหยัดพร้อมสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่บักปังก็จะมาเฮ็ดปลูกผักสวนครัวหน่อยๆพี่น้องอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเนาะจะเริ่มดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวพี่น้องสวนครัวดินหน่อยๆผักบุ้งก็ยอดหดมาแล้วได้สิลื้อออกเฮ็ดใหม่เนาะเพราะว่าฝนตกวังหันกะปลูกหยังกับว่างามนี่ก็สิเริ่มมาปลูกใหม่ปลูกผักน้ำกันเด้อดูแลสุขภาพปลูกผักปลอดสารเคมีพี่น้องดูแลสุขภาพน้ำกันพี่น้องไม่ได้ยากเลยพี่น้องผู้หญิงกะที่ได้คู่กันว่าตื่นเช้ามาเพื่อออกกำลังกายเนาะคือว่าออกกำลังกายยังไงพักปลอดสารเคมีได้กินสบายใจวันนี้แดดออกแล้วพี่น้องพระกินตากก่อนตากขาเสื้อแล้วก็ให้หญ้ามันตายน้ำเน้นพี่น้องง่ายง่ายคือพักคุ้มกว้างมีตากไว้มือนึงเราดินกะแห้งแล้วหยาแล้วนี่กะหยาน้อยๆมันก็ตายเนาะนี่ก็จะไปเฮ็ดน้ำผักเลยพี่น้องปลูกผักปลอดสารไปกินเมิดปีพี่น้องวนเวียนกันอยู่ดินหน่อยๆสำลีกระห้อนเฮือออกสำกับออกกำลังกายแล้วพี่น้องแล้วก็สิบ่าวานผักกาดนี่นะพี่น้องผักผสมประสานนี่หลายอย่างนี่ผักหลายอย่างพี่น้องอันนี้กับผักกาดทิ้นอันนี้กับเครื่องนี้กับผักกวางตุ้งหอมปูว่าผสมประสานกันเนาะไปได้กินผักหลายอย่างดินหน่อยต้องปลูกผสมกันคือผักส่วนตัวผสมพี่น้องวันนี้ก็จะเอาฟุ้นสิพี่น้องอันนี้คือดินน้ำดวนผสมแกะวิธีนี้แหละพี่น้องหวานเสร็จแล้วก็เอานี่ปกมันจังสิได้ซุ่มดินบ่แน่นง่ายๆคือผักส่วนตัวกินเองดินหน่อยๆกะปลูกอย่างละหน่อยเนาะผสมประสานกันพืชผักสวนครัวพอได้กินอยู่พี่น้องคือว่าฝนดินใบต้นใบกระเพราเนี่ยเดี๋ยวคุณใส่ให้มันงามดิจกดินมาใส่ขอบข้างๆนี่สักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเวลาหดน้ำมันจังบ่ไหลออกจากกันพักนี่ก็สิเอาดินน้ำดวนใส่พี่น้องให้มันดินบ่แน่นสิเอาขี้ไก่มาใส่อีกรอบนึงมันจังสิมีฝุ่นหลายมันสิงามอันนี้ก็ปลูกพักเสกระถางพี่น้องยางรถพุ่นเฮ็ดกระถางเ
นี่ผักแพรวผักแพรวน้ำท่วมหากกระบอกตายผักแพรวปลูกง่ายอยู่เอาการเราขอเวลาภารกิจก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยอันนี้ค่ะพ่วนดินขึ้นก็จะเอาฟุ้นมาใส่ติดไก่มาใส่ให้มันงามก่อนนี่ปลูกไปถักกินพี่น้องผักสวนขั่วน้อยๆก่ะพอได้กินมุนเวียนอยู่ไหนพี่น้องเปิ้นอยู่ไทยเขาเป็นผักสะระแหน่มีผักหลายอย่างผสมประสานกันเนาะอันนี้เอาต้นมันก็ได้พี่น้องบ่มีหากกับปลูกได้ง่ายๆปลูกพืชผักสวนครัวไปกินเองใต้สวนผักนี่ก็สิมีต้นบอนอันนี้ก็ต้นมะขามให้เครือยานางมันขึ้นมีทั้งต้นกล้วยผสมประสานกันเนาะอันนี้กับมักบวบพี่น้องมีทางมักบวบมีทางถั่วอีกมุมนี่กะมักถั่วฟู่กับต้นมักแข้งผสมประสานกันปลาบ่อนี่ก็มีฮอดผักขะแยงพี่น้องมีย่างละหน่อยเฮ็ดง่ายๆพี่น้องปลูกผักปลอดสารไว้กินเองเนาะพี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่บักปังเด้อขอบคุณค่ะสุขภาพด้วยเด้อ